กับพี่เล็กนะคะกับ Little One Plant Nursery ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องการคิดสูตรการปลูกไม้อวบน้ำนะคะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงสูตรมาตรฐานของ Little One Plant Nursery ว่ามีสูตรเครื่องปลูกอะไรบ้างนะคะหลักๆมีอะไรบ้างคะท่านเทพเราก็แบ่งสูตรเป็น2สูตรนะครับในฟาร์มเราเนี่ยสูตรนึงก็เป็นสูตรดินเราจะเรียกว่าสูตรดินนะครับสูตรนึงก็เป็นสูตรพวกพีชกับโคโค่พีชหรือพีชมอสอะไรก็แล้วแต่สูตรพีชแบ่งเป็น2ส่วนอันนี้คือสูตรเห็นแต่หินแต่เราเรียกว่าสูตรดินเพราะว่ามันมีดินผสมอยู่นะคะส่วนอันนี้เป็นสูตรพีชนะคะจะเป็นพีชมอสโคโค่พีชหรืออะไรก็ได้นะคะตอนนี้ของเราเมื่อก่อนเราก็ใช้พีชมอสนะคะแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นโคโค่พีชนะคะเหตุผลที่คุณเปลี่ยนคืออะไรคะเราไม่ได้โจมตีพีชมอสนะครับแต่พีชมอสเนี่ยสรรพคุณมันค่อนข้างจะระยะมันสั้นไปนิดนึงคือว่าไม่ได้โจมตีนะเราตัวเราเองเราก็ใช้มานานมากใช่เราใช้มาเป็น10 ปีทีนี้เราก็มีปัญหาเรื่องเวลารดน้ำมันจะอืดมันจะลงช้าพอนานเข้านานเข้ามันก็จะแพ็คพอแพ็คแล้วมันก็เละพอเละแล้วพอเละก็สร้างปัญหาให้รากระบบรากต้นไม้พอควักออกมาดูข้างในก็เละแล้วก็เสื่อมสภาพเร็วมากเมื่อก่อนนี้เราก็ใช้มะพร้าวอย่างที่เห็นในคลิปก่อนๆนี้เนาะเราใช้ขุยมะพร้าวแต่เราต้องมานั่งร่อนเสียเวลานั่งร่อนจนเหลือแต่ขุยเอาใยๆออกไปเราก็พยายามจะค้นหาจนมาเจอโคโค่พีชตัวนี้ก็คือตัวนี้เส้นใยเขาเคลียร์ออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็พัชเจอร์ไลท์ฆ่าเชื้ออะไรต่างๆเรียบร้อยมาแล้วเนียนนุ่มใช่เนียนนุ่มแล้วก็ที่สำคัญก็คือลดน้ำหายเร็วมากวืดหายแบบนั้นเลยแล้วก็เลยมันเหมาะมากก็เลยเอามาเทสกับการปลูกไม้เราก่อนพอเราปลูกไม้เราได้สักพักเรารู้สึกว่าดีเราก็เลยใช้อันนี้ยืนบนพื้นแทนพีชมอสเพราะว่าถูกกว่าด้วยนะคะใช่เราก็เลยเลิกใช้พีชมอสไปนั่นแหละครับนี่สูตรที่เราใช้พีชนะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศเขาก็มีพีชเหมือนกันอยู่ที่ว่าเขาจะใช้พีชตัวนั้นมันมาจากอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นโคโค่พีชสูตรนี้ใส่อะไรบ้างคะสูตรนี้เป็นโคโค่พีช3 ส่วนเหมือนเดิมแล้วก็2 ส่วนก็คือเราใช้แกลบดำผสมเข้าไปด้วยมันจะช่วยในเรื่องของรากระบบรากของไม้เล็กๆที่เราเพาะเราชำแยกหน่อหรือว่าไม้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเบอร์เล็กๆเราจะใช้ตัวนี้สมมติดอสตีเนียใช่ไหมครับมะพร้าวทะเลทรายในระยะแรกที่เราเอามันออกจากพอตบนเราจะปลูกสูตรนี้ก่อนพอโตสักครึ่งปีไปแล้วหรือเกือบจะปีโคโค่พีชเริ่มเสื่อมสภาพนิดนึงหรือว่าต้นไม้เราใหญ่มากขึ้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรดินในระยะหนึ่งที่มันโตขึ้นแล้วเราก็จะเอาออกไปแดด 100% หรือว่าเกือบจะแดดค่อนข้างจะแดดอะไรก็แล้วแต่เราก็จะใช้สูตรนี้พอปลูกยกตัวอย่างคือดอสทีเนียอยู่นะครับพอปลูกดอสทีเนียเนี่ยมันจะทำให้ระยะการเจริญเติบโตแล้วก็อยู่ในที่โล่งโดนฝนโดนแดดโดนน้ำมันจะอึดกว่าแล้วทนถาวรกว่าที่จะเป็นโคโค่พีชใช่แต่อันเนี้ยเราเคยเอาไม้ประเภทปลูกอันเนี้ยออกไปอยู่ที่แดดร้อยฝนร้อยอยู่ไม่ได้นะครับพอดินฝนตกเยอะๆหน้าตาต้นไม้มันเริ่มค่อนข้างจะมีปัญหาระบบรากมันก็จะไม่ค่อยดีมันจะเริ่มโยกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเสื่อมสภาพไวกว่าสูตรเพราะอะไรตากแดดตากฝนอย่างนี้หรอใช่เมื่อกี้คุณยังเล่าไม่จบเลยว่าสูตรนี้ใส่อะไรคุณถึงแกลบดำคุณก็ออกอ่าวไปทะเลก่อนพอแกลบดำใช่ไหมครับสูตรพีชนี่โคโค่พีช3 ส่วนแกลบดำ2 ส่วนใช่ไหมครับใช่อีก2 ส่วนคือหินภูเขาไฟ00หินภูเขาไฟเบอร์เล็กค่ะอีก2 ส่วนคือเพอร์ไลท์อีกส่วนนึงคือทรายอย่าทรายหยาบนะครับทรายก่อสร้างครับอย่าไปเอาทรายทะเลมาใส่แล้วกันมันแพ็คมากโอเคทีนี้เนี่ยเวลาเขาพูดถึงหินภูเขาไฟในการผสมปลูกไม้แบบนี้นะคะเนื่องจากว่าหินภูเขาไฟเนี่ยมันก็มีหลายอย่างมีทั้งสีขาวสีแดงสีดำอย่างเงี้ยค่ะสำหรับสูตรที่เขาใช้เป็นสูตรพีชตรงนี้เนี่ยจะเห็นจากเครื่องปลูกเห็นปะคือเขาใส่แต่หินภูเขาไฟสีขาวเพราะว่าเบาโปร่งถ้าคุณไปใช้หินภูเขาไฟน้ำหนักเยอะอันนี้มีน้ำหนักมากพอมีน้ำหนักมากปุ๊บมันก็จะค่อนข้างจะแพ็คเลยใส่ผสมเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้มีน้ำหนักมากแล้วรดน้ำไปรดน้ำมามันจะลงไปกองอยู่ข้างล่างใช่ระบบรากมันก็จะไม่ค่อยดีนักแต่เราไม่เคยลองเรายังไม่เคยลองเรายังไม่เคยเทสเราคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นคือเราเจอสูตรที่มันสมบูรณ์แบบแล้วเราก็ไม่เห็นจะต้องไปลองอย่างอื่นคือมันดีกว่าไงคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะหินภูเขาไฟเบอร์00สีดำเนี่ยเราเอาไว้โรยดินแต่ถ้าเราจะเอามาผสมในสูตรดินผสมได้มันผสมกับพวกสูตรนี้ได้สูตรนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะเพราะว่ามันจะค่อนข้างจะถาวรแล้วก็มีอายุการใช้งานได้นานกว่าพวกที่เป็นอย่างนี้จะเห็นจากสูตรดินอยู่ตรงไหนคะท่านน้อยมากนะครับไหนอยู่ตรงไหนคะดินค่อนข้างจะล้วนมากเลยด้วยน่าจะดีคุณเอาสูตรนี้ที่ใส่อะไรเข้าไปบ้างอันนี้ครับดิน 10%ดิน
ดิน1 ส่วน เดียว แล้วอะไรอีกแต่อันนี้คือดินส่วนหนึ่งเนี่ยเราใส่หินภูเขาไฟเยอะมากหลายเบอร์มากเราใส่เบอร์002 03เบอร์นี้เบอร์ใหญ่อะเบอร์03ของเราเบอร์03เสร็จปุ๊บเราก็มีหินภูเขาไฟเบอร์แดงเบอร์02อยู่ในนี้ด้วยแล้วก็มีหินภูเขาไฟแดงเบอร์01อยู่ในนี้ด้วยแล้วใช่แล้วก็มีเบสิกที่อยู่ในนี้เยอะที่สุดก็คือหินภูเขาไฟเบอร์00สีขาวก็สีขาวก็ยังใช้เยอะสุดใช่แล้วก็ทรายหยาบก็สำคัญอยู่นอกแค่นี้นอกนั้นก็สัดส่วนขออีกทีนึงสัดส่วนดิน1สัดส่วนดิน1 3 9ใช่หิน3 เบอร์3 ส่วน00ก็3 02ก็3 03ก็3คือหินไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่อย่างละ3 ส่วนแบ่งส่วนนึงไปเป็นทรายดีกว่าทรายมันจะต้องมีส่วนแล้วลดอะไรอ่ะแล้วลดถุงเบอร์ใหญ่แล้วกันก็เป็นดิน1หินภูเขาไฟเบอร์เล็ก3 ส่วนเบอร์กลาง3 ส่วนเบอร์ใหญ่2 ส่วนและอีกส่วนหนึ่งเป็นทรายใช่ทรายใหญ่แล้วทั้ง2 สูตรนี้เราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าเมื่อก่อนเราก็ใช้ออสโมโคสนะแต่ว่าหลังๆเราก็เปลี่ยนเป็นเทอร์โมโคสอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเม็ดเทาๆทำไมถึงเปลี่ยนราคาไม่ต่างกันนะเราจำไม่ได้ว่ามันจะถูกกว่านะมันก็พอๆกันนั่นแหละแต่ว่าแอคชั่นของมันดีกว่านะเทอร์โมโคสยังไงคะเวลาเราใส่ต้นไม้เราเห็นว่ามันโตได้ดีกว่าไม่มีใครให้สปอนเซอร์นะนี่คือเหมือนว่าจากประสบการณ์ของเราเองนะคะถ้าใครอยากไปลองก็ลองดูก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่เขาใช้ออสโมโคสกันยังเหลืองๆไงบางทีมันชอบออสโมโคสเวลามันแตกมาแล้วมันเป็นเหมือนกับเปลือกซากอะไรที่มันติดในกระถางแล้วก็เป็นขี้เกลือขึ้นเยอะมากเลยก็เลยเปลี่ยนทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะใช้แล้วเรามี2 สีนี้ไว้ทำไมดำกับแดงก็นี่ไงผสมสูตรดินนี่ไงแต่สีแดงก็ขายดีมากเลยนะดำเนี่ยมันเพิ่งมาเราก็เลยยังไม่ได้เริ่มอะไรมันแต่จริงๆแล้วสีดำเล็กเนี่ยมาผสมในสูตรดินเราก็ได้ไอ้สีดำใหญ่นี่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าน้ำหนักเดียวกันเลยเพียงแต่มันอยู่ต่างที่กันในเรื่องของการเผาไหม้มันทำให้สีมันเปลี่ยนเท่านั้นเองกันมวลมันเหมือนกันอันนี้เป็นส่วนครึ่งผูกเนอะเมื่อก่อนเราไม่มีเพอร์ไลท์เราก็ไม่ได้ใช้เพอร์ไลท์เราก็ใส่หินภูเขาไฟแทนเข้าไปเพอร์ไลท์เนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรโปร่งรูพุนของมันช่วยในเรื่องของระบบน้ำถ่ายเทหรือว่าทำให้รากมันดูดไปได้ดีแล้วเมื่อไหร่คุณจะใช้ไอ้2 สีนี้ดำกับแดงโรยบนตอนนี้เราก็โรยบนอยู่แดง02เนี่ยเราก็ผสมเครื่องปรุงสูตรดินแล้วแต่อันเนี้ยเราไม่ได้มันนี่ต้องตัดออกไปสูตรพริกเนี่ยเราไม่ได้ใส่อันนี้ดำเนี่ยเราจะมาใส่แทนแดงก็ได้แต่จริงๆแล้วเขาขี้เกียจนะคิดว่าอะไรอยู่ใกล้มือก็หยิบปะใช่แล้วถุงแตกมันมีเยอะสีแดงถุงแตกรุ่นเก่ามีเยอะก็เอานั้นมาใช้ก่อนไปเรื่อยๆก่อนอันนี้มันเพิ่งมาเราก็เลยไม่ได้ใส่แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรคือจริงๆแล้วสูตรมันไม่ได้ฟิกตายตัวถูกป่ะนี่เราทำไว้ตรงกลางทั้ง2 อย่าง2 อย่างอยู่ตรงกลางไอ้เนี่ยก็สูตรเนี้ยแคคตัสทั่วไปก็ใช้สูตรนี้กันประมาณนี้เลยมันก็อยู่ตรงกลางแต่ถ้าคุณอยากจะให้มันโปร่งอันนี้คุณก็เพิ่มเพอร์ไลท์เข้าไปเพิ่มหินภูเขาไฟเข้าไปในไม้บางประเภทที่มันชอบโปร่งกว่านี้แต่ไม้บางประเภทที่มันชอบแพ็คกว่านี้ก็เอาเท่านี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปลดอะไรมันนี่ก็โอเคแล้วปลูกไม้เนี่ยคุณพอจะบอกแนวทางได้ไหมสูตรกลางเนี่ยคือไม้ประเภทนี้กับอีกสูตรแบบนี้จะต้องเพิ่มหินแล้วดูยังไงอันนั้นมันต้องลองผิดลองถูกก่อนนะผมว่าถ้าไม่เซียนพอไม่เทพพอเนี่ยอ่านไม้ไม่ออกมันก็ต้องใช้สูตรกลางนี่ปลูกไปก่อนแล้วก็ดูว่ามันแอคชั่นตอบสนองเป็นไงใบร่วงเปล่าหรือโตไหมโตหรือไม่โตลองดึงออกมาดูเอารากไม่มีเลยก็เพิ่มหินเข้าไปอะไรประมาณนั้นแบบนึงคือเวลาเราปลูกไปแล้วไม้มันดรอปเนอะไม่เห็นเดินเลยอาทิตย์นึงผ่านไปแล้วแบบไม่จะบอกอาการมันเหมือนทำกับข้าวให้ต้นไม้กินทำอาหารเราเสิร์ฟอาหารเข้าไปมันไม่อร่อยมันก็ไม่โตเหมือนกันไม่อร่อยมันก็ไม่โตใช่มันไม่อร่อยมันกินไม่ได้มันไม่ถูกปากมันต้องหงิกอยู่งั้นแต่ถ้าพอถูกปากมันปุ๊บมันโตปุ๊บให้เราเห็นเลยก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ดูอันนี้ก็เหมือนกันสูตรนี้ก็เหมือนกันสูตรดินเนี่ยอันนี้คือปลูกถูกป่ะถ้าเป็นแนวล่อรากล่ะคุณล่อรากก็ควรจะเป็นเราใช้โคโค่พีชอย่างเดียวนะแล้วเมื่อก่อนที่คุณใช้หินสีแดงล่อรากเวลาวางอันนั้นก็ใช้หินสีแดง00แล้วเราล่อนกับผงมันล่อมันก็ออกได้ดีเอาผงมาล่อใช่มันก็ผงมันเนี่ยนะใช่มันก็ออกได้ดีแต่ทีเนี้ยพอโคโค่พีชมันไม่ต้องเรื่องอะไรเรื่องเยอะเราตักมาปุ๊บเราก็ลดให้เปลี่ยนแล้วก็จิ้มเลยง่ายมากมากกว่าดีด้วยก็คือเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่
สำหรับหินโรยหน้าเนี่ยสีขาวเนี่ยโรยไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเบามากเวลาใช่รดน้ำทีกระจุยหายเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกว่าเป็นโรยหน้านะก็ใช้สีดำหรือสีแดงจะดีกว่าคือหรือว่าหินสีอื่นที่มีในโลกนี้แต่มันน้ำหนักเยอะ เช่นหินเมื่อก่อนที่เราไม่มีอันเนี้ยหินแม่น้ำก็ขัดทรายล้างอะไรพวกนั้นไอ้พวกนี้มาทำก่อสร้างพวกนั้นก็เห็นพวกแคคตัสเขาใช้กันเยอะนะแล้วคุณสมบัติคือทำไมเราต้องโรยบนกันดินเลอะกันความชื้นมันระเหยสมมติโรงเรือนค่อนข้างที่จะร้อนถ้ารดน้ำอย่างเงี้ยถ้าเราไม่โรยบนแป๊บเดียวแห้งก็ต้องรดน้ำแต่ถ้าเราหินใส่เข้าไปปุ๊บเวลารดน้ำมันก็จะยืดระยะเวลาของการระเหยได้ชะลอการระเหยของน้ำได้ดีเลยแหละนานเนี่ยก็ดีกว่าไหมดีกว่าเยอะถ้ามีก็โรยซะใช่ค่ะจะเป็นหินภูเขาไฟแบบนี้ก็ได้แล้วบางคนเขามีตังหน่อยมีไม้ไม่เยอะเขาก็ใช้อะคาดามะนะแต่อะคาดามะมันเป็นดินถูกป่ะถ้ามันเป็นดินนะคุณดินมันก็คือดินพอไปนานๆแล้วมันก็ละลายแล้วมันก็แพ็คติดกันไหมมันมีบางตัวก็นานกว่านั้นก็ได้แต่สรุปแล้วก็คือก็พอใช้ได้แต่ถ้าก็ได้แต่ถ้าเป็นหินมันก็โอเคไงหินก็คือหินนะก็สวยดีแต่เราไม่ได้ใช้หรอกเพราะมันมีเยอะพื้นไม้เรามีเยอะเราก็ต้องเลือกที่จะใช้ไม้บ้านใครมีไม้ไม่กี่ต้นก็ใช้ได้ถ้าใครมาดูเทปเราใช่ป่ะเฮ้ยเราก็บอกสูตรนี้พอไปดูของคนอื่นเขาก็ใช้อีกสูตรหนึ่งทีเนี้ยเอาเชื่อใครดีวะคุณว่าไงจริงๆแล้วมีเทพตนหนึ่งให้กล่าวเอาไว้ใช่ให้กล่าวไว้ว่าในวงการในโต๊ะกาแฟมันคุยกันระหว่างเทพกับเทพหลายๆท่านคุยเอาไว้เราสรุปใจความกันได้ว่าไอ้เรื่องเครื่องปลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องของสวนไทยสวนไทยถ้าทะลุมิติขึ้นไปแล้วที่อยู่ในระดับสูงที่แบบฟาร์มใหญ่พอสมควรมีการปลูกไม้ตลอดเวลามันจะเป็นการสร้างงานแบบเครื่องปลูกของสวนนั้นสวนใครบางทีเราไปสวนอื่นมาเราซื้อไม้เข้ามาเราแกะดูดินอะไรปลูกดินแย่มากเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นของเราเขาเปลี่ยนของเราก็อยู่ได้แต่พอเอาเขามาปุ๊บไม่เปลี่ยนปุ๊บไปวางไว้สักพักเริ่มดรอปเริ่มเน่าเพราะว่าวิธีการรดน้ำแสงไม่เหมือนทุกอย่างไม่เหมือนกันของเขาทำไมเขาอยู่ได้ทำไมของเราอยู่ไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นสูตรดินเราเพราะฉะนั้นสูตรดินที่เรากล่าวไว้สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นไม้หรือว่าเพิ่งเริ่มปลูกมันใช้ได้ผลดีแต่สำหรับพวกเทพทั้งหลายบางเทพบางตนเขาใช้มะพร้าวพาเจอร์ไลท์อย่างเดียวล้วนๆไม่ว่าจะปลูกแคคตัสไม่ว่าจะปลูกซักคูเลนไม่ว่าจะปลูกอะโลไม้อะไรก็แล้วแต่ใช้มะพร้าวชิ้นสับเล็กอย่างเดียวเท่านั้นเล่าหินโรยบนแล้วพอมันเบาๆเขาก็ล็อกมันไว้โดยการเอาใส่ไว้ในถาดแล้วซึ่งมันเราหยิบขึ้นมามันเบามากแล้วเทดูก็ไม่มีอะไรมีแต่มะพร้าวสับเล็กมีแบบนั้นเราก็อึ้งทุกครั้งเมื่อไปซื้อไม้เข้ามาหรือเขาให้ไม้มามันจะเจออย่างนั้นทุกครั้งแต่เขาทำไมเขาทำอยู่ได้เขาสวยด้วยงามด้วยแล้วทำไมเขาอยู่ได้ก็มันเป็นแบบเขาไงมันสไตล์เขาเป็นแบบนั้นสวนใครก็สวนใครถ้าระดับเทพไปแล้วเขาทำไมมันเขาเอาอยู่มั้งมันเขาเอาอยู่มั้งอย่างคนที่เขาเอาเราจะไม่ระบุชื่อแล้วกันอย่างคนที่เทพโคตรตนหนึ่งที่แบบสั่งไม้เข้ามาจากต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาชำไม้โดยการเอามะพร้าวสับใหญ่คลุกกับหินภูเขาไฟ2 เบอร์แล้วก็ทรายไม่มีดินแล้วก็เอาหัวอะไรทั้งหลายที่มาจากแอฟริกาหรือมาดากัสการ์อะไรก็แล้วแต่เอามาใส่ไว้แล้วรากมันจะออกดีมากเลยพูดเลยแต่ในระยะแรกพอเขาหลังจากที่เขาขายไม่ได้หรือไม้มันไปค้างอยู่กับเขานานเกินไปไม้มันจะดรอปให้เห็นเลยเขาก็จะรู้ว่าไม้เขาดรอปแต่เราซื้อมาปุ๊บเราก็จะดึงขึ้นมาดูรากเต็มไปหมดเลยเราก็จะต้องมาเปลี่ยนเป็นสูตรดินของเรามันก็อยู่ที่ลักษณะถ้าคุณพูดแบบนั้นพี่ว่าเขาอะแค่ปลูกเพื่อรอขายมันก็จะใช้เครื่องปลูกอีกแบบนึงแต่ถ้าเราปลูกแล้วแบบว่าขี้เกียจเปลี่ยนกระถางอีก2 ปีอีกปีนึงมันก็คือมันอยู่ที่สวนใครอยู่แล้วไงอย่างพวกชลบุรีอย่างพวกเทพทางชลบุรีเนี่ยเขาก็จะมะพร้าวอย่างเดียวเลยก็หาง่ายเราก็งงมากเลยว่าเขาปลูกอย่างนั้นแล้วมันงามได้ไงแล้วสรุปมันซึ่งเราทำแบบนั้นไม่ได้อะมันตายแน่ๆถ้าเราทำแบบนั้นนะรากเชื้อราคงกินรากอะเพราะว่าขนาดของเรานะก่อนที่จะมาใช้ไอ้ตัวโคโค่พีชตัวพัชเจอร์ไลท์ตัวนี้นะขนาดใส่สตาร์เกิลซีใส่อะไรแล้วนะเวลาถอดกระถางมาอย่างรากยังราเต็มรากเลยแต่ตอนนี้ปัญหานั้นก็หมดลงไปแล้วเราไปย้ายอยู่ที่ใหม่เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเครื่องปลูกเราเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศรอบข้างหรือว่า
แสงใหม่ สรุป ๆที่ใหม่ๆ เราพูดมาแล้วเขาจะควรจะเชื่อหรือเขาไม่ยังไงดี ก็สำหรับมือใหม่มือ ใหม่ก็ทำไปก่อน เชื่อไปก่อน ไม่ต้องเชื่อดีกว่า ก็ลองทำดู สูตรนี้ดีแล้ว ก็ลองทำดูแล้วถ้าคิดว่าเวิร์กก็ทำมันต่อไป ใช่ ป่ะถ้าไม่เวิร์กก็ไปดูวิดีโอของชาวบ้าน บางคนขี้เกียจเขาก็ซื้อดินแคคตัสมาก็ปลูกเลยมันก็ได้ไง ใช่ใช่บางอย่างเนี่ยคือของเราอ่ะเครื่องปรุงมันเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเราอ่ะจะปลูกแค่กระถางเดียว แล้วไปหาเครื่องปรุงอย่างที่เขาอยากได้ ใช่ ของเราก็จะเหลือเยอะเพราะฉะนั้นก็ไปซื้อที่เขาทำสำเร็จมานั่นแหละอันนั้นก็แบบ อย่าง ง่า ของเราไม่ได้ก่อนหน้านั้นก็ใช้มือคลุกในกระมัง ๆ ก็กลายเป็นกำมังปูนใหญ่ใช้จอบสับ มันก็ไม่ทั่วน าน เนาะ เข้านานเข้าก็ต้องกลายเป็นโม่ โม่ เอาปูนเอาถังโม่มาโม่ทุกอย่างโม่ลงไปแล้วก็ใส่ไปตามสูตร ช่วงที่เป็นโม่แรกๆอะสูตรเราก็เพี้ยนเลยแหละ เพราะว่า เพี้ยนมาก จากหินใหญ่ใส่ลงไปโม่ปุ๊บแตกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ประยุกต์เอาแล้วกันว่าอันไหนอะจะเหมาะกับตัวเองเนาะ แต่ถ้าจะคลิกวัสดุก็เราก็มีเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับมีทุกเบอร์ ขอบคุณที่ช่วยขายนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะได้ไอเดียในการที่จะเลือกวัสดุปลูกสำหรับไม้ในหมวดซักคูเลนต์ไม้อวบน้ำกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านเทพตนนี้ของเรานะคุณไปเรียกคุณหนูว่าตนนะคะวันนี้ต้อง เทพ ขอบ เขาเรียกว่าตนไม่ใช่เหรอเขาไม่เรียกว่าคนไม่ใช่เหรอ คงอย่างนั้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ